ค่ะ จากช่องยินอินดี้น้อยค่ะ กดติดตาม กดจับตะไคร้กดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ Easy Drawing จากช่องยินอินดี้น้อยค่ะ ส
crying.ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe ที่ปุ่มสีแดงด้านล่างหรือกดลูกศรด้านข้างของคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ บ๊ายบาย